สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากบ้านสวนหนุนใจแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะตัวนี้จะเป็นสมุนไพรที่มีความสำคัญกับสัตว์เลี้ยงน่ารักของเรานะคะก็คือเจ้าแมวเหมียวนั่นเองนะคะตัวนี้ที่จะแนะนำก็คือเป็นต้นตำแยแมวนะคะหรือว่าตำแยตัวผู้นะคะตัวนี้ก็คือถ้าสมมติว่าเรามีติดบ้านไว้ก็จะดีนะคะถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงประเภทแมวนะคะก็คือเขาจะขึ้นทั่วไปนะคะตามที่รกร้างว่างเปล่าหรือว่าในสวนนะคะถ้าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงอะไรพวกเนี้ยก็คือมันก็จะขึ้นเองนะคะก็เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเราไปดูต้นพันธุ์ต้นตำแยแมวกันดีกว่าค่ะค่ะนี่นะคะจะเป็นในส่วนของต้นตำแยแมวเนาะนี่ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะนี่สังเกตได้ง่ายๆทั่วไปค่ะเพราะเขาแบบต้นเขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะแล้วเขาก็จะมีฝักเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฝักเป็นยาวๆนะคะตัวเนี้ยเนี่ยยื่นยาวๆออกมานะคะเป็นพวงใช่นะคะพยายามจะซูมให้ชัดๆอีกทีหนึ่งนี่ตัวนี้นะลักษณะต้นก็คือต้นสูงประมาณ50-60 เซนประมาณนี้นะคะถ้าต้นใหญ่นะคะเขาจะขึ้นตามที่รกร้างว่างเปล่าตามที่ชื้นแฉะอะไรพวกนี้นะคะก็คือน่าจะมีอยู่ในส่วนของทุกคนนะคะถ้าเราแบบไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะตัวนี้นี่สรรพคุณของตำแยแมวแน่นอนก็คือชื่อตำแยแมวนะก็คือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเขาแมวของเราไม่สบายนะหรือว่ากินอะไรผิดสำแดงไปอย่างเงี้ยนะพอเขากินไอตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยได้นะคะก็คือจะช่วยให้แมวเนี่ยสำรอกหรือว่าอ้วกออกมานะคะอ้วกสารพิษออกมาที่เขาทานเข้าไปแล้วมันเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะช่วยให้เขาหายป่วยอะไรอย่างนี้หรือว่าบางทีแมวอาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยบางอย่างนะคะแล้วเขาก็จะใช้ตัวเนี้ยทานเข้าไปเขาก็จะแบบจะหายนะคะก็คือจะทำให้อาการดีขึ้นนะคะตัวนี้สัตว์พวกนี้เขาฉลาดนะคะเขารู้จักหาแบบสมุนไพรนะคะหรือว่าแบบพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ยรักษาตัวเองนะในทางสรรพคุณของคนเนี่ยเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่าใช้ปริมาณที่เยอะมากเพราะตัวเนี้ยเขามีฤทธิ์ในการทำให้แบบอาเจียนได้นะคะก็คือถ้าเราทานแต่น้อยเนี่ยก็คือเขาจะช่วยในเรื่องของขับเสมหะนะคะที่ค้างอยู่ในหลอดลมนะพวกเสมหะที่เกิดจากอาการหอบหืดพวกนี้ก็คือสามารถช่วยขับได้นะคะตัวนี้นี่แล้วก็ในส่วนของโรคหอบหืดแก้โรคหอบหืดก็ได้นะคะแล้วก็รักษาพวกอาการภูมิแพ้ต่างๆนะคะก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะตำแยแมวในส่วนของรากของตำแยแมวเนี่ยถ้าเราถอนขึ้นมาเนี่ยนะเขาจะมีรากอยู่นะรากยาวๆอยู่ตัวนี้จะเป็นส่วนของรากเนี่ยจะเป็นส่วนที่แมวคลั่งไคล้ต้องเรียกว่าคลั่งไคล้เป็นพิเศษเลยเพราะว่าถ้าเอามาให้แมวนะเขาจะกัดแทะเล็มจนน้ำลายเปียกเลยนะคะในส่วนของรากเนาะเพราะเขาบอกว่าในส่วนของรากเนี่ยมันจะมีกลิ่นพิเศษเหมือนฮอร์โมนกลิ่นฟีโรโมนพิเศษที่แมวเขาชอบนะเขาก็เลยจะชอบแบบคอเคลียร์กับรากของตำแยแมวเป็นพิเศษนะหลายคนอาจจะสับสนตำแยแมวกับตัวกัญชาแมวมันคนละตัวกันนะคะกัญชาแมวแคทนิปเนาะมันจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะก็คือต้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะนี่อันนี้จะเป็นตำแยแมวนะถ้าใครมีแมวนะคะรับรองก็คือปลูกไว้เลยค่ะหรือว่าแบบปล่อยให้เขาขึ้นนะคะตามธรรมชาติอย่าไปถอนเขานะก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นยาช่วยสำหรับแมวเราได้เวลาเขาเกิดไม่สบายอะไรขึ้นมาก็ยังมีตัวช่วยเนาะเขาสามารถที่จะแบบทานได้เองตามธรรมชาติอะไรเงี้ยเขาหาของยารักษาตัวของเขาเองได้นะคะสัตว์พวกนี้โอเคนี่ตำแยแมวนะถ้ายังไงฝากจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามช่องบ้านสวนอุ่นใจด้วยนะคะนี่สำหรับตำแยแมว